เลยเจอสมบัตินี่ไป สมบัติ เดี๋ยวเปิดหอย นี่ไงเราเจอแล้วเนี่ย โอเค ไหนไหมลูกไหนชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยไปเลย ไปกันเลยไปน้องพิมพ์ดาวลูกไปกับพี่วะเพียง ไป ต้องใส่เสื้อให้ผิดด้านเปล่าวะน่าจะผิดแม่ เพียงเจออะไรไหนปูปูดให้ผู้ชม นี่เมื่อกี้หนูเห็นปูว่าเอ็มไม่มองเลยค่ะ เหรอ แม่เห็นปูอีกแล้ว เราไปเที่ยวกันรอบที่แล้วอะกระโดดใส่ขึ้นหน่อยกระโดดเลย